หย่อมแอลเข้าอีสานฝนตกหนักทุกภาครับมือฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงสวัสดีค่ะวันพุธที่22กันยายน2565มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะจากคอมเมนต์ที่พ่อแม่พี่น้องหลายท่านร่วมรายงานสภาพอากาศได้แจ้งมาว่าในช่วงเช้าเริ่มสัมผัสถึงความเย็นจากประเทศจีนกันบ้างแล้วเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมถึงบริเวณสปป.ลาวและประเทศเวียดนามตอนบนกันแบบยาวๆต่อเนื่องจึงทำให้ร่องมรสุมเข้ามาพาดผ่านในบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่องยาวๆเช่นกันนอกจากนี้ยังมีอีกหลายปัจจัยที่เป็นตัวเสริมซึ่งจะมีปัจจัยใดบ้างและจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราบ้างไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะจากโมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่าในวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นได้แผ่เข้ามาปกคลุมถึงบริเวณสปป.ลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนลักษณะดังกล่าวนี้จึงส่งผลทำให้ร่องมรสุมเคลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนเข้าสู่หย่อมแอลหรือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอีกทั้งอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังปานกลางจึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกส่วนในบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นแต่ยังคงมีฝนน้อยกว่าทุกๆภาคนะคะโดยในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยบึงกาฬสกลนครนครพนมขอนแก่นมหาสารคาม101ยโสธรอำนาจเจริญชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ต
กระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายเอาไว้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณสปป.ลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนรวมถึงอิทธิพลจากร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางและอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางจะส่งอิทธิพลต่อบริเวณประเทศไทยจนถึงวันที่ 28 กันยายน 2565 ซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในส่วนของคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางตลอดช่วงโดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเป็นประจำพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มพื้นที่ท้ายเขื่อนและพื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองต่างๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยตลอดช่วงพร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศรวมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ